นี่น้องทองพูนนะคะชื่อน้องทองพูน no wifi โอเคค่ะพูดเสียงดังไม่ได้นะคนอยู่ในร้านเขานี่น้องทองพูนนะคะชื่อน้องทองพูนน่ารักมากๆมีแมวด้วยใช่แมวก็น่ารักเลยขออนุญาตเจ้าของร้านเลยรบกวนเจ้าของร้านน้องทองพูนจะไปแล้วน้องทองพูนน้องทองพูนเก็บกับวันนี้ไม่เรียกเสียงดังกับน้องพูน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 จ๋า